โยโรสวัสดีกันด้วยนะฮะคุณก็กำลังรับชมรายการเซฟิลอสแนลนะฮะโอเคก็อยู่กับผมซาตานโหดหรือไอ้คุงอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็ได้เทิม300ไปแล้วแต่เจ็บใจมากเลยนะก็อย่างที่สัญญาไว้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนตระกูลอะไรนะแมป IC นะฮะก็อันนี้นะฮะได้เติม300แต่เสียดายมากทั้งที่วันนี้ผมจะได้ EX นะเนี่ยแต่ผมไปดูเอาง่ายๆผมไปดูโปรโมชั่นเก่าคือโปรโมชั่นที่มันเติม300แล้วได้ชุดเซตแวมไพร์ครบไปแล้วก็บอมหมูแต่ว่าผมดันไปดูมาโปรโมชั่นเก่าแต่ไม่ได้ดูโปรโมชั่นใหม่แล้วโปรโมชั่นเก่าอะไรวะเติม150ใช่ป่ะ150แล้วได้พวกบัลลิตงูแล้วก็มีดที่มันเหมือนขนนกมีดอะไรทุกอย่างนั่นแหละนั่นแหละผมเลยเติมมา2 ใบแล้วผมกลับบ้านมาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเฮียมึงเติม300ใช่ป่ะมึงได้ EX แน่นอนกูบอกอะไร EX อะไร EX อะไร EX มึงไม่เติม300ไม่ได้ถ้าผมไปดูตอนนี้ผมไปดูโคตรจี๊ดจ๊าดเลยนะแต่ช่างมันนะฮะไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นกรรมของเรานะที่เราพัดพลาดจาก EX นะฮะซึ่งเราไม่เป็นไรแล้วมาดูของขวัญที่จะได้ดีกว่านะฮะนี่คือกล่องที่ผมเติม199ครบนะอันนี้9 บาทอันนี้ก็พวกโปรโมชั่นหน้าเว็บนะฮะนี่ผมไปแลกมา2 อันเลยนะฮะก็ได้เยอะอยู่นะก็คุ้มใช้ได้นิดหน่อยนะก็แทน EX ได้นะฮะแล้วไม่ถึง EX เราไม่ได้เป็นพระเจ้าอะไรของเรานะฮะแต่มันก็เป็นพระเจ้าเราจริงๆนะฮะคือผู้อยากได้พกเอานี่ไปใส่เลยไม่ต้องซื้อนะฮะไม่เปลืองตังค์ซื้อด้วยดีเดี๋ยวเราดูก่อนขอเลือกอุปกรณ์ก่อนนะครับดีสุดเซ็ตก็ไม่มีที่จะใส่แล้วแต่นี้ไปก่อนอันนี้อะไรซัมเมอร์เขาออกโบสได้อะไรไงอิสระบ้านการสูงมากทำไมวะเพิ่มกระสุนจู่โจมไรเฟิลเรามาเปิดไปกล่อง9 บาทกันก่อนเลยว่ะกล่อง9 บาทได้ M point คือได้1,000เลยแหละแล้วก็โอ้โนได้เชี่ยอะไรไม่รู้ดีใจทำแมวไม่รู้เราก็เปิดกับ10 ครั้งไปก่อนนะก็10 ครั้งก็1,000กดรัวๆบ้างแบบนี้นะครั้งแรกคนใบเลยโอเคแต่งตัวก่อนแป๊บเดียวมีลูกซองด้วยโอเคใช้ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ EX ไม่เป็นไรไม่ได้ EX ไม่เป็นไรฮะแต่ดูนี่ก่อนนะตรงนี้แรงกว่าเว้ยแต่ว่าคิดมัดก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวทดสอบก่อนนะว่ากูจะเอาอะไรอีกมีไหมแต่คันนี้เองของนะโอ้โหไม่เป็นไรบอม4 ลูกของดีเยอะแยะนะสุดนี้ไม่มีที่อะไรดีเลยอย่าขอเต็มตัวเต็มใจซื้อของซื้อเขินก่อนนะฮะซึ่งไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมก็จะเก็บมีดทองแล้วนะฮะโอเคเอ็มพอยต์ก็มีคนเดียวได้ข่าวว่ากูเปิดไปเยอะนะไม่ใช่นะฮะคอยเทมมอก่อนนะฮะมันก็แหลกใช้ได้นะฮะอย่าผมก็เติมเป็น101ผมก็ได้นี่แล้ววินเนอร์บูมแล้วไอพีบอสนะฮะไอระเบิดนะฮะเดี๋ยวกูต้องซื้อนี่มารีวิวแล้วนะฮะมันจะกระตุกมากเพื่อนผมมันก็เรียกมาตั้งไหนก็ไม่มามันก็ไม่มามันบ้านะฮะแล้วก็ตอบฟรีก็ไปแหละมึงถ้ามึงดูอยู่ นะก็ขออภัยนะถ้าพูดไม่ดีอะไรออกไปก็จะถือสาคนบ้าคนบอยอย่างผมเลยนะฮะตังมีให้หมดนะตังมีเท่าไหร่ซื้อให้หมดไม่สนแล้วเรื่องเงินเนี่ยซื้อนี้เลยอยากเปิดมากเลยแต่ขี้เกียจแล้วก็ขอเติมตัวพวกนี้ก่อนนะมาระเบิดอย่างพวกนี้ระเบิดมีไหมเอาซื้อไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตัง
หมดไวอีกไอสัตว์ใช้ไป20,000แล้วไอ้เหี้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเราก็ต้องปรับอันนี้ให้เป็น3 วันเลยนะฮะทุกอย่าง3 วันหมดโอเคคิดเงินไปโอ้โหเงินกูลดอย่างไวเลยจาก60,000เนี่ยนะลดโคตรไวเลยขอบคุณครับที่มาอยู่เป็นเพื่อนใช่มันยังไม่พอแค่นี้หรอกเอาหนึ่งผมเนี่ยไม่พอชุดเชิ้ตเนี่ยไม่พอจากคืนนี้มากเลยแต่กูเปิดแล้วมาไม่ได้ของดีเลยตัวอะไรวะเดี๋ยวขอเตรียมตัวไปเยอะนะฮะระเบิดเนี่ยระเบิดชาเขียวระเบิดบัวก็แล้วกันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยระเบิดบัวช็อกกับลูกโป่งน้ำไหนดีกว่ากันนะ90ใช่ไหมเอานี้ไม่สนใจแล้วมันเยอะลูกโป่งน้ำมาเลยพี่ตังค์หมดไม่เป็นไรพี่ขอให้รวยแล้วเติมใหม่อย่างง่ายไอเทมเบอร์2ใส่อันเดียวพอเราใช้คนเดียวการเต้นไม่เอาเปลี่ยนเพศดีไหมไม่เปลี่ยนเนี่ยการกระสุนไว้ VIP เกรงใจเมียวแล้วเอาเครื่องดับเบิลเอฟ2มีไหมฮะมีไหมไม่มีแล้วที่ต้องการก็ไม่มีโอ้โหเหี้ยช็อกเลยจัดจาก60,000เหลือ18,000โอ้ช็อกเลยจัดโอ้ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรเพื่อความเทพของตัวเราไม่เป็นไรกูจะมาแก้แค้นคลิปที่แล้วใส่เข้าไปไม่เป็นไรอ่ะยังไม่พอของแค่นี้ยังไม่พอครับมันไม่พอแน่นอนมึงขาดอะไรอีกเนี่ยฮะไม่พอแน่นอนมันต้องชัดเล่นจะเอาอีกไม่เป็นไรเพื่อความสวยงามนะแล้วกูจะเอาอีกว่าอ๋อนี่ไงที่หูจ้าเคลื่อนที่ไวนะผมเน้นเคลื่อนที่ไวเขาคิดถึงมากเลยเคลื่อนที่ไวเนี่ยอิจฉาคนที่นั่งมือจริงๆทั้งหมดนะฮะเรือกูจะเก็บไว้แล้วนะจะไม่ให้ใครแล้วเพื่อนของกูบอกว่าเสือกกูไม่เป็นไรฮะเพื่อความเทพของตัวเรายังจะเอาอีกไหมพอแล้วนะฮะหรือเอาอีกดี มึงยังไม่จบอีกอันเนี้ยฮะแค่เตรียมตัวซื้อของซื้อเขิงแล้วเนี่ยหรือว่ากินพื้นที่เวลาไปแล้วท่านผู้ชมอาจจะเบื่อก็ได้นะถ้าใครเบื่อก็กอไปนะกอไปนะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรกูไม่ได้เอานี่บนผู้ชายนี่เป็นพอยต์1,000 เดียวไหมเขาเตรียมภาษาไม่เอาช่างฮะไม่เป็นไรครับเรามาเล่นกันเลยจะมาทดลองปืนนี่นะฮะปืนแล้ววะลืมแมปนี่ฮะเนี่ยแมปอะไรแมป IC นะฮะโอเคคุณขอตัวปืนนี้มันเท่ดิไปทดลองกันเลยดีกว่าเข้าไปเลยเราลองมาทดลองปืนแรกกันเลยฮะโอเคมาพร้อมเลยโอ้ไม่ใช่ได้โนโอ้ยตายจนมุมนะฮะถ้าใครสงสัยว่ามอดเสียงพี่เอกมาจากไหนเนี่ยอย่าสงสัยครับผมเอามาจากพี่อาร์ม DX เขานะฮะเดี๋ยวผมก็อาจจะแจกไว้ใต้คลิปนะฮะหรือก็เข้าไปหาพี่อาร์มไม่ได้ฮะผมให้เครดิตเลยนะแต่ตัวนี้ก็ดีนะก็แรงให้ได้นี่ตาย
อันน่าเอาชิบหายเหลือ8 นัดเองชิบหาย8 นัดเองโอ้โหนี่ปืนไม้จริงรัวๆนะฮะตัวนี้ก็ดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความแม่นเลยเฮ้ยดิใจพี่เอกใจพี่เดี๋ยวเรามาดูทดสอบความแม่นดูนะฮะก็แม่นใช้ได้นะฮะก็รูปร่างเป็นวงกลมอย่างนั้นนะฮะก็ตรงเป๊ะนะฮะก็แม่นนะฮะเดี๋ยวเราก็ลองมาปืนถัดไปกันเลยนะฮะปืนนี้ฮะแต่ก็นึกขอค่ายิ่งก่อนนะฮะก็เอาบอค่าดิค่ามาดินะฮะก็ปืนถัดไปก็เป็นปืนเชี่ยอะไรวะก็ไม่ใครปืนเนี่ยในทุกอย่างนี่ว่าปืนเมื่อกี้ยังแรงกว่าอีกโอเคไอ้เหี้ยมึงมาคล้ายๆปืนอะไรวะลืมนะเอาไปเอานี่ไปแดกกันละกันมาเอาไปแดกเอาบอแต่พี่เอกมีพี่เอกมาขำนี่กูรู้สึกดีใจด้วยนะมีชีวิตที่ว่าก็ไม่ค่อยแรงมันไม่ค่อยโดนเลยมันปืนไม่ค่อยนิ่งหรือว่ากูมือไม่แม่นเองวะเดี๋ยวมาดูทดสอบความแม่นกันนะฮะก็อย่างนี้นะฮะความแม่นของมันเห็นป่ะเดี๋ยวไม่เห็นผมเอามาให้ปืนมันกระดกนะฮะความแม่นของปืนก็ประมาณนี้นะฮะโอเคลองปืนกันไปนะฮะเป็นเหมือนลูกซองเอาปะฆ่าเอาเลยเหมือนลูกซองแบบกลนะฮะโอ้แรงพอแล้วแม่งนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะความทดสอบของปืนก็ประมาณนี้นะฮะอย่าเราไปยิงคนดูนะอย่าหาว่าผมเก่งแต่ AI อย่าพึ่งยิงหมดไว้ชิบหายนะฮะก็เดี๋ยวมาดูความแม่นของปืนนี้กันเลยนะฮะเอาความแม่นของปืนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะอย่าพึ่งมาก็ไอสัตว์กูรังรีวิวอยู่เอาปืนตรงนี้ก็ได้แม่งก็ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมไม่เห็นเหรอไม่เห็นไอ้เหี้ยนี่พึ่งมาแม่งแม่งเดี๋ยวกูต้องรีวิวคนเดียวเว้ยขอรีวิวก่อนอย่าพึ่งแม่งแม่งเอาบอกประมาณนี้นะก็ไอ้อย่าพึ่งดิก็ระบาดก็ประมาณนี้นะฮะปืนเนี่ยมาเนี่ยนะฮะก็มาเนี่ยนั่นแหละโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็ลองไปดูAI ดูนะฮะโอเคเราไปดูเราไปดูคนดูนะฮะเพราะว่า AI เราเรียนไปแล้วเขาการเป็น AI เก่งแต่ AI เอาบอเอาไปดอกเอาไปดอกไม่ทันนะก็ไปดูคนเลยฮะมาลองปืนแรกกันเลยนะฮะมีแต่ตู้เอาบอมันกระตุกนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะกอไปฮะไปโอเคแล้วก็เรามาลองปืนต่อไปกันเลยนะฮะเนี่ยปืนนี้เลยโอเคผมก็ต่อไปนะ
แล้วก็เราปืนต่อไปเลยเย้พึ่งดินะฮะเราปืนต่อไปเลยนะผมก็ขอเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะทั้งปืนเนี้ยที่ผมเล่นที่มันไม่ยิงไม่โดนใครเลยก็เพราะว่ากากเพราะผมกากนะก็โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละฮะคร่าวๆนะครับไม่ใช่โจ๊กนะก็คร่าวๆนะก็ประมาณนี้นะถุยแล้วก็ไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะครับโอเคอันนี้ก็ผมไปดูมาก็ประมาณ6ไม่ได้ไปครับนะก็ถือว่านี่อย่างขอบคุณมากครับนะทุกคนนะฮะก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะแล้วก็ไปเจอต่อคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้เนี่ยพูดแต่โยโรสวัสดีกันด้วยนะฮะคุณก็กำลังรับชมรายการเซฟิลอสแนลนะฮะโอเคก็อยู่กับผมซาตานโหดหรือไอ้คุงอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็ได้เทิม300ไปแล้วแต่จิตใจมากเลยนะก็อย่างที่สัญญาไว้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนตระกูลอะไรนะแมป IC นะฮะก็วันนี้นะฮะได้เติม300แต่เสียดายมากทั้งที่วันนี้ผมจะได้ EX นะเนี่ยแต่ผมไปดูเอาง่ายๆผมไปดูโปรโมชั่นเก่าคือโปรโมชั่นที่มันเติม300แล้วได้ชุดเซตแวมไพร์ครบอะแล้วก็บอมหมูอะแต่ว่าผมดันไปดูมาโปรโมชั่นเก่าแต่ไม่ได้ดูโปรโมชั่นใหม่แล้วโปรโมชั่นเก่าอะไรวะเติม150ใช่ป่ะ150แล้วได้พวกบัลลิตงูอ่ะแล้วก็มีดที่มันเหมือนขนนกอ่ะมีอะไรทุกอย่างนั่นแหละนั่นแหละผมเลยเติมมา2ใบแล้วผมกลับบ้านมาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเฮียมึงเติม300ใช่ป่ะมึงได้ EX แน่นอนกูบอกอะไร EX อะไร EX อะไร EX มึงไม่เติม300ไม่ได้ถ้าผมไปดูตอนนี้ผมไปดูโคตรจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะนะแต่ช่างมันนะฮะไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นกรรมของเรานะที่เราพัดพลาดจาก EX นะฮะซึ่งเราไม่เป็นไรแล้วมาดูของขวัญที่จะได้ดีกว่านะฮะนี่คือกล่องที่ผมเติม199ครบนะอันนี้9 บาทอันนี้ก็พวกโปรโมชั่นหน้าเว็บนะฮะนี่ผมไปแลกมา2 อันเลยนะฮะก็ได้เยอะอยู่นะก็คุ้มใช้ได้นะนิดหน่อยนะก็แทน EX ได้นะฮะเราไม่ถึง EX เราไม่ได้เป็นพระเจ้าอะไรของเรานะฮะแต่มันก็เป็นพระเจ้าเราจริงๆนะฮะคือโคตรอยากได้พกเอานี่ไปใส่เลยได้ไม่ต้องซื้อนะฮะไม่เปลืองตังค์ซื้อด้วยดีเดี๋ยวเราดูก่อนขอเลือกอุปกรณ์ก่อนนะครับนี่ดีสุดเซตก็ไม่มีที่อะไรใส่แล้วอันนี้ไปก่อนอันนี้อะไรซัมเมอร์เขาออกโบดได้อะไรไงอิสระบ้านการสูงมากทำไมวะเพิ่มกระสุนจู่โจมไรเฟิลเรามาเปิดไอ้กล่อง9 บาทกันก่อนดีกว่ากล่อง9 บาทได้ M point คือได้1,000เลยแหละแล้วก็โอ้โนได้เชี่ยอะไรไม่รู้ดีใจทำแมวไม่รู้เราก็เปิดกับ10 ครั้งไปก่อนนะก็10 ครั้งก็1,000กดรัวๆตั้งแต่นี้นะครั้งแรกคนใบเลยโอเคแต่งตัวก่อนแป๊บเดียวมีลูกซองด้วยโอเคใช้ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ EX ไม่เป็นไรไม่ได้ EX ไม่เป็นไรฮะแต่ดูนี่ก่อนนะตรงนี้แรงกว่าเว้ยแต่ว่าคิดมัดก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวทดสอบก่อนนะว่ากูจะเอาอะไรอีกมีไหมแต่ครั้งนี้เองเหรอของโอ้โหไม่เป็นไรมอม4 ลูกของดีเยอะแยะนะคืนนี้ไม่มีที่อะไรดีเลยอย่าขอเต็มตัวเต็มใจซื้อของซื้อเขินนี่ก่อนนะฮะซึ่งไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมก็จะเก็บมีดทองแล้วนะฮะโอเคเอ็มพอยกูก็มีคนเดียวได้ข่าวว่ากูเปิดไปเยอะนะไม่ใช่นะฮะคอยเทมมอก่อนนะฮะ
มันก็แหลกใช้ได้นะฮะอย่าผมก็เติมอีก100ผมก็ได้นี่แล้ววินเนอร์บูมแล้วไอพีบอสนะฮะไอระเบิดนะฮะเดี๋ยวกูต้องซื้อนี่มารีวิวแล้วนะฮะมันจะกระตุกมากเพื่อนผมมันก็เลื่อนมาตั้งไหนก็ไม่มามันก็ไม่มามันบ้านะฮะไม่ค่อยตอบฟีก็ไปแหละมึงละถ้ามึงดูอยู่ นะก็ขออภัยนะถ้าพูดไม่ดีอะไรออกไปก็จะถือสาคนบ้าคนบออย่างผมเลยนะฮะตังมีให้หมดนะตังมีเท่าไหร่ซื้อให้หมดไม่สนแล้วเรื่องเงินเนี่ยซื้อนี้เลยอยากเปิดมากเลยแต่ไม่เกียดลูกโป่งน้ำไหนดีกว่ากันนะ90ใช่ไหมเอานี้ไอ้สนใจแล้วเงินเยอะอีกลูกโป่งน้ำมาเลยพี่ตังหมดไม่เป็นไรพี่ขอให้รวยแล้วเติมใหม่อย่างง่ายไอเทมเบอร์2ใส่อันเดียวพอเราใส่อันเดียวการเต้นไม่เอาเปลี่ยนเพศดีไหมไม่เปลี่ยนเนี่ยการ์ดกระสุนไว้ VIP เกรงใจเนี่ยแล้วเอาเครื่องดับเบิลF2มีไหมไม่มีแล้วที่ต้องการก็ไม่มีโอ้โหเหี้ยช็อกเลยสัตว์จาก 60,000 เหลือ 18,000โอ้ช็อกเลยสัตว์โอ้ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรเพื่อความเทพของตัวเราไม่เป็นไรกูจะมาแก้แค้นคลิปที่แล้วใส่เข้าไปไม่เป็นไรยังไม่พอของแค่นี้ยังไม่พอมันไม่พอแน่นอนมึงขาดอะไรอีกเนี่ยฮะไม่พอแน่นอนมันต้องขัดเส้นแล้วก็ขอเติมตัวพวกนี้ก่อนนะขอระเบิดอย่างพวกนี้ระเบิดจะมีไหมเอาซื้อไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตังหมดไวอีกไอสัตว์ใช้ไป20,000แล้วไอ้เหี้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเราก็ต้องปรับอันนี้ให้เป็น3 วันเลยนะฮะทุกอย่าง3 วันหมดโอเคคิดเงินไปโอ้โหเงินกูลดอย่างไวเลยจาก 60,000เนี่ยนะลดโคตรไวเลยขอบคุณครับที่มาอยู่กับเพื่อนใช่มันยังไม่พอแค่นี้หรอกเอาหนังผมเนี่ยไม่พอเชิดเนี่ยไม่พอกับคืนนี้มากเลยแต่กูเปิดแล้วมาไม่ได้ของดีเลยตัวอะไรวะเดี๋ยวขอเตรียมตัวไปเยอะนะฮะระเบิดชาเขียวระเบิดบัวก็แล้วกันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยระเบิดบัวช็อกกับ